สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการหลังม่านสีเทา เพราะความจริงมักถูกซ่อนไว้หลังม่าน คืนที่เงียบสงัดท่ามกลางแสงไฟสลัวจากหน้าจอโทรศัพท์มือถือ คือช่วงเวลาที่ความกังวลของคนเป็นแม่ มักจะทำงานหนักที่สุด เสียงลมหายใจสม่ำเสมอของลูกสาวที่หลับไหลอยู่ข้างกาย ไม่ได้ช่วยให้ใจของวิภาสงบลงเลย ในมือของเธอยังคงกำใบแจ้งผลการเรียนภาคเรียนล่าสุดเอาไว้แน่น ตัวเลขคะแนนวิชาคณิตศาสตร์ที่ดิ่งลงเหวทำให้เธอรู้สึกเหมือนตัวเองล้มเหลวในการทำหน้าที่แม่ เธออยากให้ลูกได้สิ่งที่ดีที่สุด อยากให้ลูกมีความรู้เพื่ออนาคตที่สดใส และนั่นคือจุดเริ่มต้นที่นำพาเธอไปสู่หลุมพรางที่ถูกขุดไว้รออย่างแนบเนียน ขณะที่เธอกำลังเลื่อนดูข้อมูลในสื่อสังคมออนไลน์อัลกอริทึมที่แสนฉลาดราวกับล่วงรู้ความคิด ก็หยิบยื่นโฆษณาชิ้นหนึ่งมาตรงหน้า ภาพชายหนุ่มในชุดสุภาพ ใบหน้ายิ้มแย้มดูอบอุ่นและภูมิฐาน มีฉากหลังเป็นมหาวิทยาลัยชื่อดังระดับประเทศ หัวข้อประกาศตัวเบอร์เริ่มเขียนว่า ครูพี่วิน รับสอนพิเศษตัวต่อตัว ประสบการณ์สอนกว่า 10 ปี ปันเด็กเข้าเตรียมอุดมมาแล้วนับไม่ถ้วน โปรโมชั่นพิเศษสำหรับสัปดาห์นี้ลด 50%เหลือเพียงชั่วโมงละ 199 บาท รับจำนวนจำกัดเพียง 2 คนสุดท้ายเท่านั้น วิภาหยุดอ่านด้วยความสนใจ หัวใจที่เคยหนักอึ้งเริ่มพองโตด้วยความหวัง เธอรีบคลิกเข้าไปดูโปรไฟล์ รูปภาพผลงานการสอนที่ดูน่าเชื่อถือ รีวิวจากผู้ปกครองที่ชื่นชมผลการเรียนของลูกที่ก้าวกระโดด ทุกอย่างดูสมบูรณ์แบบจนเกินจริง แต่ในวินาทีนั้น ความต้องการช่วยลูกทำให้เธอมองข้ามความผิดปกติไปหมดสิ้น เธอตัดสินใจทักข้อความไปหาทันทีโดยไม่รีรอ สวัสดีค่ะคุณครู ยังรับสอนอยู่ไหมคะ น้องอยู่ชั้นมัธยมต้นค่ะ สนใจคอร์สคณิตศาสตร์ วิภาพิมพ์ข้อความด้วยมือที่สั่นเทา เพียงไม่ถึงนาที เสียงแจ้งเตือนก็ดังขึ้น ครูพี่วินตอบกลับมาด้วยภาษาที่สุภาพและเป็นมืออาชีพอย่างยิ่ง เขาบอกว่าเขายินดีมากที่ได้ช่วยน้อง และบังเอิญเหลือเกินที่มีผู้ปกครองท่านหนึ่งเพิ่งสละสิทธิ์ไปทำให้ว่างพอดีสำหรับวิภา การสนทนาดำเนินไปอย่างลื่นไหล ครูคนนี้ดูเข้าใจปัญหาเด็กวัยเรียนเป็นอย่างดี เขาใช้จิตวิทยาการพูดที่ทำให้วิภารู้สึกว่า เขาไม่ได้แค่มาสอนหนังสือ แต่เขามาเป็นที่ปรึกษาชีวิตให้กับลูกของเธอด้วย ยิ่งคุยเธอก็ยิ่งเชื่อมั่น ยิ่งคุยเธอก็ยิ่งรู้สึกว่านี่คือโชคดีที่สุดในรอบปี แต่สิ่งที่เธอไม่รู้เลยก็คือ เบื้องหลังคำพูดที่แสนอ่อนหวาน และโปรไฟล์ที่หรูหรานั้น มันคือการจัดฉากที่มิจฉาชีพเตรียมไว้เพื่อล่าเหยื่อโดยเฉพาะ ความหวังของแม่กำลังถูกใช้เป็นเครื่องมือ และม่านสีเทากำลังจะขยับปิดกั้นความจริงไปทีละน้อย หลังจากที่วิภาได้พูดคุยกับชายที่อ้างตัวว่าเป็นครูพี่วิน ความไว้วางใจของเธอก็พุ่งสูงขึ้นจนเกือบเต็มเปี่ยม เขาไม่ได้แค่เสนอขายคอร์สเรียน แต่เขายังส่งไฟล์เอกสารการสอนที่ดูทันสมัยมาให้เธอดูเป็นตัวอย่าง พร้อมทั้งวิเคราะห์จุดอ่อนจุดแข็งของเด็กมัธยมต้นอย่างเป็นฉากๆ จนวิภาหลงเชื่อไปแล้วว่า นี่คือผู้เชี่ยวชาญตัวจริง คุณแม่ครับ ปกติผมไม่ค่อยได้รับเด็กเพิ่มในช่วงกลางเทอมแบบนี้ เพราะคิวแน่นมากครับ แต่พอเห็นความตั้งใจของคุณแม่แล้ว ผมอยากจะช่วยจริงๆครับ ครูพี่วินพิมพ์ข้อความมาพร้อมไอคอนรูปยิ้มที่ดูเป็นมิตร แต่แล้วเขาก็เริ่มขยับเข้าสู่แผนการขั้นต่อไปอย่างรวดเร็ว แต่เนื่องจากตอนนี้มีผู้ปกครองอีก 2-3 ท่าน ติดต่อเข้ามาถามเรื่องที่ว่างสุดท้ายนี้เหมือนกัน ถ้าคุณแม่สนใจจริงๆ ผมรบกวนให้ช่วยโอนมัดจำจองที่นั่งไว้ก่อนได้ไหมครับ แค่ครึ่งเดียวของราคาเต็มก็ได้ เพื่อเป็นการยืนยันสิทธิ์ครับคำว่าที่นั่งสุดท้าย และมีคนอื่นสนใจอยู่ เป็นเหมือนเข็มเล็กๆที่ทิ่มแทงเข้าไปในใจของวิภา มิติจิตวิทยาของความกลัวที่จะสูญเสียโอกาส หรือที่ใครหลายคนเรียกว่าอาการกลัวตกขบวน เริ่มทำงานอย่างรุนแรง เธอไม่อยากให้ลูกพลาดโอกาสดีๆแบบนี้ไปเพียงเพราะความชักช้าของเธอเอง ได้ค่ะครู เดี๋ยวโอนให้ตอนนี้เลยค่ะ ทั้งหมดเท่าไหร่นะคะ วิภารีบพิมพ์ตอบไป มือของเธอเริ่มควานหาธนาคารในโทรศัพท์มือถือ ปกติคอร์ส 10 ชั่วโมงจะอยู่ที่ 5,000 บาทครับ แต่ช่วงโปรโมชั่นลดเหลือ 2,500 บาท คุณแม่โอนมัดจำมาเพียง 1,250 บาทก่อนก็ได้ครับ ส่วนที่เหลือค่อยจ่ายหลังเริ่มเรียนครั้งแรก ครูพี่วินตอบกลับมาอย่างรวดเร็ว พร้อมกับส่งรูปภาพบัญชีธนาคารมาให้ เป็นบัญชีชื่อบุคคลที่เธอไม่คุ้นหู
เขาอธิบายสั้นๆว่าเป็นบัญชีของฝ่ายทะเบียนประสานงานส่วนตัวของเขาเพื่อความสะดวกในการตรวจสอบยอดวิภามองชื่อบัญชีนั้นอยู่ครู่หนึ่งในใจลึกๆแอบเอะใจว่าทำไมชื่อไม่ตรงกับชื่อครูแต่ความเร่งรีบและความกลัวที่เขาขู่ไว้มีคนอื่นรออยู่ทำให้เธอกดข้ามความสงสัยนั้นไปเธอรีบกดรหัสผ่านและยืนยันการโอนเงินทันทีเสียงสลิปการโอนเงินถูกส่งเข้าไปในห้องแชทพร้อมกับคำขอบคุณที่แสนสุภาพจากอีกฝ่ายเรียบร้อยครับคุณแม่เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าผมจะส่งตารางเรียนและลิงก์สำหรับเข้าห้องเรียนออนไลน์ให้นะครับเตรียมตัวให้น้องได้เลยครับหลังสิ้นคำพูดนั้นวิภาถอนหายใจออกมาด้วยความโล่งอกเธอรู้สึกเหมือนยกภูเขาออกจากอกที่หาครูดีๆให้ลูกได้เสียทีโดยที่เธอหารู้ไม่ว่าทันทีที่ยอดเงินนั้นถูกโอนเข้าบัญชีม้าที่ถูกเปิดไว้รอมิจฉาชีพที่อยู่หลังหน้าจออีกฝั่งหนึ่งก็กำลังยิ้มกริ่มและเตรียมตัวที่จะเลือนหายไปในเงามืดทิ้งไว้เพียงความว่างเปล่าที่วิภาต้องเผชิญในเช้าวันพรุ่งนี้จากความหวังที่พองโตในค่ำคืนที่แสนหวานกลับกลายเป็นความเหน็บหนาวที่เริ่มเกาะกินหัวใจในเช้าวันใหม่การดาลืมตาตื่นขึ้นมาพร้อมกับสิ่งแรกที่ทำคือการคว้าโทรศัพท์มือถือที่วางอยู่ข้างหมอนเธอรีบกดเข้าไปในแอปพลิเคชันสนทนาด้วยใจที่เต้นระรัวหวังจะได้เห็นตารางเรียนและลิงก์ห้องเรียนออนไลน์ตามที่ชายที่ชื่อวินรับปากไว้แต่หน้าจอกลับว่างเปล่าไม่มีข้อความใหม่ไม่มีแจ้งเตือนใดๆมีเพียงข้อความเดิมของเธอที่ค้างไว้ตั้งแต่เมื่อคืนว่าขอบคุณนะคะครูฝากน้องพลอยด้วยค่ะเวลาล่วงเลยจาก8 โมงเช้าเป็น9 โมงและ10 โมงการดาเริ่มนั่งไม่ติดที่เธอเดินไปเดินมาในห้องรับแขกสายตามองไปที่น้องพลอยซึ่งอาบน้ำแต่งตัวรอเรียนพิเศษด้วยใบหน้าที่ยิ้มแย้มความใสซื่อของลูกสาวตัวน้อยยิ่งทำให้การดารู้สึกกระสับกระส่ายเธอตัดสินใจพิมพ์ข้อความทักไปอีกครั้งว่าสวัสดีค่ะครูวินวันนี้เริ่มเรียนกี่โมงคะพอดีน้องพร้อมแล้วค่ะข้อความถูกส่งออกไปแต่มันกลับขึ้นเพียงเครื่องหมายถูกเพียงอันเดียวไม่มีสถานะว่าอีกฝ่ายได้รับหรืออ่านแล้วความเงียบที่ส่งผ่านหน้าจอมือถือในตอนนั้นมันดังยิ่งกว่าเสียงตะโกนการดาพยายามปลอบใจตัวเองว่าครูอาจจะยุ่งหรืออาจจะมีปัญหาเรื่องอินเทอร์เน็ตเธอรออีกครึ่งชั่วโมงก่อนจะตัดสินใจกดโทรออกผ่านแอปพลิเคชันเสียงสัญญาณดังตู้ตูดยาวๆจนตัดไปเองเธอโทรซ้ำแล้วซ้ำเล่าแต่ผลลัพธ์ก็ยังเหมือนเดิมหัวใจของเธอเริ่มตกลงไปอยู่ที่ตะตุ่มความเย็นเฉียบเริ่มแล่นจากปลายนิ้วขึ้นมาถึงหัวไหล่เธอเริ่มเข้าไปหน้าโปรไฟล์ของครูพี่วินอีกครั้งเพื่อจะดูเบอร์โทรศัพท์ติดต่อโดยตรงแต่สิ่งที่เธอเห็นกลับทำให้ลมหายใจของเธอสะดุดกึกหน้าโปรไฟล์ที่เคยเต็มไปด้วยรูปภาพรีวิวหรูหราและใบหน้ายิ้มแย้มบัดนี้กลับกลายเป็นความว่างเปล่ารูปภาพทั้งหมดหายไปชื่อบัญชีถูกเปลี่ยนเป็นตัวอักษรประหลาดและที่น่าตกใจที่สุดคือเธอไม่สามารถกดส่งข้อความหรือทำอะไรกับหน้าเพจนั้นได้อีกเลยมันเหมือนกับว่าชายคนที่ชื่อวินไม่เคยมีตัวตนอยู่บนโลกออนไลน์ใบนี้มาก่อนการดารู้สึกเหมือนถูกผลักตกจากหน้าผาสูงชันลงสู่หุบเหวเห็นความสับสนเงิน1,000 กว่าบาทอาจดูไม่มากสำหรับบางคนแต่สำหรับแม่ที่เก็บหอมรอมริบเพื่ออนาคตของลูกมันคือความเจ็บปวดที่ประเมินค่าไม่ได้และที่ร้ายกว่านั้นคือเธอจะบอกลูกสาวที่นั่งรออยู่ข้างๆได้อย่างไรว่าครูที่แม่สัญญาว่าจะมาสอนอาจจะเป็นเพียงแค่เงาที่หลอกลวงร่องรอยของความเสียใจยังไม่ทันจางหายความโกรธแค้นและสงสัยก็เริ่มเข้ามาแทนที่การดานั่งมองหน้าจอมือถือที่มืดสนิทด้วยความรู้สึกที่บรรยายไม่ถูกเธอเริ่มตระหนักแล้วว่าตนเองอาจตกเป็นเหยื่อของขบวนการต้มตุ๋นที่ใช้ความรักของพ่อแม่เป็นเครื่องมือแต่ในฐานะคนที่เคยผ่านโลกมาพอสมควรเธอไม่ยอมให้อีกฝ่ายลอยนวลไปง่ายๆการดาเริ่มใช้ทักษะการสืบค้นที่เธอมีพยายามเอาชื่อบัญชีธนาคารที่โอนเงินไปเมื่อคืนไปค้นหาในกลุ่มเตือนภัยต่างๆของผู้ปกครองมือของเธอสั่นเทาขณะพิมพ์ชื่อบัญชีนั้นลงในแถบค้นหาเพียงไม่กี่วินาทีข้อมูลมหาศาลก็พรั่งพรูออกมาเหมือนเขื่อนแตกมีโพสต์นับ10ที่ลงรูปภาพสลิปการโอนเงินไปยังบัญชีชื่อเดียวกันนี้บางคนโดนไป 3,000 บางคนโดนไปถึง 5,000 บาททุกคนต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าถูกหลอกโดยครูสอนพิเศษที่แอบอ้างโปรไฟล์จากคนอื่นมาใช้
การดาได้เห็นความจริงที่ซ่อนอยู่หลังม่านสีเทาว่า มิจฉาชีพพวกนี้ไม่ได้ทำงานคนเดียว แต่มันคือขบวนการที่ใช้รูปภาพของครูตัวจริงที่มีชื่อเสียงอยู่แล้วมาสวมรอย เพื่อสร้างความน่าเชื่อถือในพริบตา ขณะที่เธอกำลังอ่านคอมเมนต์อยู่นั้น มีข้อความหลังไมค์ทักเข้ามาหาเธอ เป็นผู้หญิงชื่อสายชนที่เคยโพสต์เตือนภัยเรื่องนี้ไว้ สายชนเล่าให้การดาฟังด้วยน้ำเสียงที่สั่นเครือพอกันว่า เธอเองก็เพิ่งโดนไปเมื่ออาทิตย์ก่อน และที่น่ากลัวกว่านั้นคือ มิจฉาชีพคนนี้รู้จุดอ่อนของผู้ปกครองเป็นอย่างดี มันจะเลือกทักหาเฉพาะคนที่ดูมีความกังวลเรื่องการเรียนของลูกเป็นพิเศษ และใช้คำพูดที่กดดันให้เราต้องรีบโอนเงิน การดานั่งฟังสายชนบรรยายถึงพฤติกรรมของมิจฉาชีพที่ละไม้คล้ายกับสิ่งที่เธอเจอมากับตัว ราวกับแกะออกมาจากแม่พิมพ์เดียวกัน สิ่งที่การดาได้เรียนรู้ในนาทีนั้นคือ กลยุทธ์ที่เรียกว่าการสร้างความหายากที่ไม่มีอยู่จริง มิจฉาชีพใช้คำว่าที่นั่งสุดท้ายเพื่อปิดกั้นสมองส่วนเหตุผลของเรา และเปิดทางให้สมองส่วนอารมณ์ทำงานแทน ความกลัวว่าลูกจะเสียโอกาสทำให้เรามองข้ามความไม่สมเหตุสมผลของราคาที่ถูกเกินจริงไปเสียสนิท การดาและสายชนเริ่มรวบรวมหลักฐานด้วยกัน แต่สิ่งที่สายชนพูดทิ้งไว้ทำให้การดาต้องขนลุกสู้ เธอบอกว่า คุณรู้ไหม บัญชีที่เราโอนเงินไปน่ะ มันไม่ใช่บัญชีของตัวการหรอก แต่มันคือบัญชีของคนที่รับจ้างเปิด ที่เรียกว่าบัญชีม้า และตอนนี้ทางกลุ่มผู้ปกครองเริ่มระแคะระคายแล้วว่า มิจฉาชีพกลุ่มนี้อาจจะกำลังเตรียมเปลี่ยนแผนไปหลอกลวงในรูปแบบที่ซับซ้อนกว่าเดิม โดยคราวนี้พวกมันอาจจะเข้าถึงข้อมูลส่วนตัวของเด็กๆได้ลึกกว่าที่เราคิดซะอีก ความหวาดระแวงที่สายชนทิ้งไว้ในใจของการดา เรื่องข้อมูลส่วนตัวของลูกสาว ราวกับเป็นยาพิษที่ค่อยๆซึมลึกเข้าไปในทุกห้วงความคิด ในห้องนั่งเล่นที่เคยเต็มไปด้วยเสียงหัวเราะ บัดนี้ปรับปกคลุมด้วยความเงียบเชียบที่มีเพียงเสียงพัดลมหมุนวน การดานั่งจ้องมองโทรศัพท์มือถือที่วางอยู่บนโต๊ะไม้ ด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยคำถาม เธอเริ่มตั้งข้อสังเกตว่า มิจฉาชีพพวกนี้รู้ได้อย่างไรว่าเธอมีลูกสาว และรู้ได้อย่างไรว่าโลกของเธอกำลังมีปัญหาเรื่องการเรียนวิชาคณิตศาสตร์ เธอพยายามย้อนนึกไปถึงพฤติกรรมบนโลกออนไลน์ของตัวเอง ในยุคที่ความเป็นส่วนตัวถูกแลกมาด้วยความสะดวกสบาย เธอจำได้ว่าเคยเข้าไปกดถูกใจในเพจการศึกษาหลายแห่ง และเคยทิ้งคอมเมนต์ถามพิกัดที่เรียนพิเศษในกลุ่มสาธารณะ สิ่งเล็กๆน้อยๆเหล่านั้นเองที่เป็นเหมือนรอยเท้าที่เธอทิ้งไว้ให้หมาป่าตามรอยมาจนถึงหน้าบ้าน ความจริงที่ซ่อนอยู่หลังม่านสีเทาในครั้งนี้คือ ข้อมูลที่เราคิดว่าไม่มีความสำคัญ กลับเป็นอาวุธร้อยแรงที่มิจฉาชีพใช้เพื่อปรุงแต่งเรื่องราวให้ดูสมจริง จนเรายอมเปิดประตูรับพวกมันเข้ามาเอง ขณะที่การดากำลังตกอยู่ในภวังค์เสียงสั่นของโทรศัพท์ก็ดังขึ้นอีกครั้ง คราวนี้ไม่ใช่ข้อความจากแอปพลิเคชันสนทนาเดิม แต่เป็นข้อความจากบุคคลนิรนามที่อ้างว่าเป็นตัวแทนกลุ่มผู้เสียหายเพื่อการทวงคืนความยุติธรรม ข้อความนั้นระบุว่า พวกเขามีรายชื่อมิจฉาชีพและเลขบัญชีม้าทั้งหมดอยู่ในมือ และกำลังรวบรวมผู้เสียหายเพื่อทำการฟ้องร้องเรียกเงินคืนแบบเร่งด่วน โดยไม่ต้องรอขั้นตอนทางกฎหมายที่ยุ่งยาก การดารู้สึกเหมือนเห็นแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์ที่จะได้เงินคืน และความต้องการที่จะเห็นคนชั่วถูกลงโทษทำให้หัวใจของเธอเริ่มเต้นแรงอีกครั้ง เธอรีบตอบกลับไปในทันที โดยไม่ทันได้ฉุกคิดว่านี่อาจจะเป็นกับดักซ้อนกับดัก ความเจ็บปวดจากการถูกหลอกครั้งแรกทำให้เธอกลายเป็นเหยื่อที่หิวโหยความยุติธรรม จนลืมมองไปว่าในโลกหลังม่านสีเทานี้ บางครั้งคนที่ยื่นมือมาช่วยเราในยามวิกฤต อาจจะเป็นคนเดียวกับที่ผลักเราตกเหวตั้งแต่ต้น และแผนการขั้นต่อไปที่กำลังจะเกิดขึ้นนี้ มันจะได้ไม่พรากไปเพียงแค่เงินในบัญชี แต่มันกำลังจะเข้าถึงสิ่งที่การดาหวงแหนที่สุด ก็คือความปลอดภัยของคนในครอบครัวนั่นเอง การสนทนาระหว่างการดากับบุคคลที่อ้างว่าเป็นตัวแทนกลุ่มผู้เสียหาย เริ่มดำเนินไปอย่างรวดเร็ว และดูมีความหวังมากกว่าครั้งไหนๆ อีกฝ่ายเรียกแทนตัวเองว่ามานพพูดจาฉะฉาน มีหลักฐานเป็นรูปถ่ายเอกสารทางราชการ และภาพหน้าจอการโอนเงินคืนให้เหยื่อรายอื่นๆ มาโชว์ให้การดาดูเพื่อสร้างความเชื่อถือ เขาบอกกับเธอว่า
ตอนนี้เขาสามารถล็อกบัญชีของมิจฉาชีพคนนั้นไว้ได้แล้ว แต่ทางเจ้าหน้าที่ต้องการค่าธรรมเนียมในการดำเนินการทางเทคนิคเล็กน้อย เพื่อดึงเงินเหล่านั้นออกมาจากระบบธนาคารเงา คุณการดาต้องเข้าใจนะครับ ว่าเงินพวกนี้มันถูกโอนต่อไปหลายทอด ถ้าเราไม่รีบตัดวงจรตอนนี้ เงินจะถูกฟอกออกไปต่างประเทศทันที มานพใช้เสียงที่ฟังดูร้อนรนและกดดัน ราวกับเป็นเรื่องคอขาดบาดตาย การดาเริ่มลังเลใจ ในหัวของเธอมีการต่อสู้กันระหว่างเหตุผลและความโลภที่อยากได้เงินคืน เธอเริ่มคิดตามว่าเงินแค่ไม่กี่ร้อยบาทที่เป็นค่าธรรมเนียมแลกกับการได้เงินหลายพันคืนมา มันก็น่าเสี่ยง แต่ในวินาทีที่เธอกำลังจะกดโอนเงินรอบที่2นั่นเอง สายตาของเธอก็เหลือบไปเห็นน้องพลอยที่กำลังนั่งทำกันบ้านอยู่ไม่ไกล ภาพของลูกสาวทำให้สติของการดากลับมาวูบหนึ่ง เธอเริ่มเอะใจว่าทำไมกลุ่มผู้เสียหายถึงต้องมาเก็บเงินกันเอง แล้วทำไมต้องรีบร้อนขนาดนี้ การดาตัดสินใจโทรหาธนาคารเพื่อสอบถามข้อมูลเรื่องการอายัดบัญชี แต่คำตอบที่เธอได้รับกลับทำให้เธอต้องตัวเย็นวาบ เจ้าหน้าที่ธนาคารแจ้งว่าไม่มีนโยบายการเก็บค่าธรรมเนียมเพื่อดึงเงินคืนในลักษณะนี้ และที่สำคัญคือบัญชีที่มานพให้เธอโอนเงินไปนั้นมีประวัติถูกแจ้งเตือนว่าเป็นบัญชีต้องสงสัยในกระบวนการช่อโกงเช่นกัน การดาเริ่มตระหนักถึงความจริงที่น่าสะพรึงกลัวว่าเธอไม่ได้กำลังต่อสู้กับมิจฉาชีพเพียงคนเดียวแต่นี่คือกระบวนการที่มีชั้นเชิงซับซ้อนพวกมันใช้เหยื่อเป็นเครื่องมือในการล่าเหยื่อซ้ำสองโดยอาศัยความสิ้นหวังเป็นแรงขับเคลื่อนเมื่อเธอปฏิเสธที่จะโอนเงินและเริ่มตั้งคำถามมานพที่เคยสุภาพก็เปลี่ยนเป็นคนละคนเขารู้เรื่องที่อยู่ของเธอรู้ว่าเธอรับส่งลูกที่โรงเรียนไหนและเริ่มใช้คำพูดข่มขู่ที่ทำให้การดาต้องขนลุกด้วยความหวาดกลัวม่านสีเทาที่เธอพยายามจะเปิดออกเพื่อหาความจริงบัดนี้มันกำลังจะรัดตัวเธอให้ดิ้นไม่หลุดและความปลอดภัยที่เธอเคยคิดว่ามีอยู่เต็มเปี่ยมภายในบ้านของตัวเองบัดนี้กลับดูเหมือนจะพังทลายลงในพริบตาเมื่อมิจฉาชีพเริ่มรุกคืบเข้ามาใกล้ตัวมากกว่าที่เธอจะคาดคิดความหวาดกลัวที่กัดกินใจของการดาในตอนนี้ไม่ใช่แค่เรื่องเงินที่สูญเสียไปอีกแล้วแต่มันคือความรู้สึกที่ว่าพื้นที่ส่วนตัวที่สุดอย่างบ้านและครอบครัวกำลังถูกคุกคามเสียงโทรศัพท์ที่ดังขึ้นแต่ละครั้งกลายเป็นเสียงที่กรีดแทงประสาทคำขู่ของมานพที่บอกว่ารู้กระทั่งที่ตั้งโรงเรียนของน้องพลอยทำให้การดาแทบไม่กล้าละสายตาจากลูกสาวแม้แต่วินาทีเดียวเธอตัดสินใจทำในสิ่งที่ควรทำตั้งแต่ต้นนั่นคือการรวบรวมความกล้าและหลักฐานทั้งหมดเดินทางไปยังศูนย์รับแจ้งความออนไลน์เพื่อให้ข้อมูลกับเจ้าหน้าที่ตำรวจสอบสวนกลางบรรยากาศในห้องทำงานของเจ้าหน้าที่ตำรวจดูเคร่งขรึมและเต็มไปด้วยเทคโนโลยีล้ำสมัยการดานั่งลงตรงหน้าเจ้าหน้าที่หนุ่มที่ชื่อดนัยเขาเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านอาชญากรรมทางเทคโนโลยีดนัยฟังเรื่องราวของเธออย่างตั้งใจพลางไล่ดูภาพหน้าจอการสนทนาที่การดาแคปเก็บไว้เขาสายหน้าเบาๆก่อนจะบอกกับเธอว่าสิ่งที่เธอเจอคือรูปแบบการก่ออาชญากรรมที่เรียกว่าการวิศวกรรมทางสังคมซึ่งมิจฉาชีพไม่ได้เจาะระบบคอมพิวเตอร์แต่เจาะเข้ามาในระบบความคิดและความรู้สึกของเหยื่อแทนดันในอธิบายให้การดาเห็นภาพที่กว้างขึ้นว่าขบวนการนี้มีโครงสร้างที่ซับซ้อนกว่าที่ตาเห็นพวกเขาทำงานกันเป็นทีมมีแผนกหาเหยื่อที่คอยสอดส่องตามกลุ่มแม่และเด็กแผนกสร้างตัวตนที่มีหน้าที่ก๊อปปี้รูปภาพและประวัติของครูตัวจริงที่มีชื่อเสียงและแผนกจัดการทางการเงินที่คอยคุมบัญชีม้าทันทีที่เงินของการดาโอนเข้าไปมันถูกกระจายออกไปยังบัญชีอื่นอีกนับ10ภายในเวลาไม่ถึง3นาทีทำให้การติดตามเส้นเงินทำได้ยากลำบากหากไม่ได้รับความร่วมมือจากหลายฝ่ายแต่สิ่งที่ทำให้การดาต้องชาไปทั้งตัวคือเมื่อดนัยเปิดเผยข้อมูลว่าชายที่ใช้รวบโปรไฟล์เป็นครูพี่วินนั้นจริงๆแล้วเป็นครูที่มีตัวตนอยู่จริงและมีชื่อเสียงมากแต่เขาเองก็เป็นเหยื่อเช่นกันเพราะถูกนำชื่อและรูปภาพไปแอบอ้างจนเสื่อมเสียชื่อเสียงมิจฉาชีพกลุ่มนี้ใช้ความน่าเชื่อถือที่ครูคนนั้นสร้างมาทั้งชีวิตเป็นเกราะบังหน้าเพื่อทำลายความหวังของพ่อแม่คนอื่นการดาเริ่มเข้าใจแล้วว่าม่านสีเทาผืนนี้ไม่ได้บังแค่คนโกงแต่มันยังบังหน้าคนที่บริสุทธิ์ให้กลายเป็นแพะรับบาปในสายตาของเหยื่อคนอื่นๆด้วยในขณะที่เธอกำลังให้ข้อมูลเพิ่มเติมอยู่นั้น
เสียงแจ้งเตือนจากมือถือของเธอก็ดังขึ้นอีกครั้ง คราวนี้เป็นภาพถ่ายจากมุมดื้อที่ถ่ายติดหน้าบ้านของเธอเอง พร้อมข้อความสั้นๆว่า แจ้งตำรวจเหรอ คิดดีแล้วใช่ไหม ความเงียบงันปกคลุมไปทั่วห้องทำงานเมื่อการดายื่นมือถือที่สั่นเทาให้ดนัยดู ภาพถ่ายหน้าบ้านของเธอในมุมมืดเป็นหลักฐานชั้นดีว่ามิจฉาชีพกลุ่มนี้ไม่ได้อยู่แค่ในโลกออนไลน์ แต่มันกำลังเฝ้าดูเธออยู่ในโลกความเป็นจริงดนายขมวดคิ้วแน่นแล้วรีบประสานงานกับทีมสืบสวนทันที เขาบอกให้การดาใจเย็นๆและวิเคราะห์พฤติกรรมของพวกมันให้ฟังว่า นี่คือการกดดันขั้นสุดเพื่อให้เหยื่อถอนแจ้งความและยอมจำนน พวกมันใช้ความกลัวเป็นเครื่องมือสุดท้ายเมื่อรู้ว่าเหยื่อเริ่มขัดขืนดนัยเริ่มถอดรหัสกลโกงที่การดาเจอทีละข้อเพื่อให้เธอเข้าใจและมีสติในการรับมือ เขาชี้ให้เห็นว่าสัญญาณอันตรายแรกคือโปรไฟล์ที่ดูดีเกินจริงแต่ราคาถูกจนผิดปกติ ในโลกของความเป็นจริงการศึกษาที่มีคุณภาพมักมีต้นทุนแต่พวกมันใช้ราคาถูกมาล่อหลอกความต้องการประหยัดของผู้ปกครองต่อมาคือการเร่งรัดด้วยคำว่าที่นั่งสุดท้ายเพื่อปิดกั้นการตรวจสอบถ้าใครบอกให้เราต้องโอนเงินภายใน10นาทีหรือ20นาทีให้สันนิษฐานไว้ก่อนเลยว่านั่นคือกลลวงเพราะครูตัวจริงมักจะให้เวลาผู้ปกครองตัดสินใจเสมอสิ่งที่การดาต้องทำในตอนนี้ตามคำแนะนำของดนัยคือการเปลี่ยนวิกฤตให้เป็นโอกาสเจ้าหน้าที่เริ่มใช้บัญชีของการดาเป็นตัวล่อโดยการแซงทำเป็นว่าเธอกลัวและพร้อมจะเจรจาเพื่อให้พวกมันเผยร่องรอยทางดิจิทัลออกมามากขึ้นในขณะเดียวกันทีมสืบสวนก็ได้ลงพื้นที่ตรวจสอบกล้องวงจรปิดรอบบ้านของเธอเพื่อหาเจ้าของภาพถ่ายในมุมมืดนั้นการดาได้เรียนรู้ว่าวิธีตรวจสอบก่อนโอนเงินที่สำคัญที่สุดคือชื่อบัญชีต้องตรงกับชื่อครูหรือสถาบันและต้องเช็ครีวิวจากแหล่งอื่นที่ไม่ใช่แค่หน้าเพจที่พวกมันสร้างขึ้นเองขณะที่แผนการล่อซื้อและติดตามตัวการเริ่มดำเนินไปการดานั่งมองเจ้าหน้าที่ทำงานด้วยความรู้สึกที่เปลี่ยนไปจากเหยื่อที่ออนแอร์เธอกลายเป็นส่วนหนึ่งของขบวนการล่าเงาแต่แล้วในระหว่างที่การสนทนาลวงกำลังดำเนินอย่างเข้มข้นมิจฉาชีพที่อ้างตัวเป็นมานพกลับหลุดข้อมูลบางอย่างออกมาข้อมูลที่ชี้เป้าไปถึงใครบางคนที่การดาคุ้นเคยเป็นอย่างดีใครบางคนที่เคยวนเวียนอยู่ในชีวิตของเธอและรู้ความเคลื่อนไหวของเธอมากกว่าคนทั่วไปความจริงที่กำลังจะถูกกระชากออกมาจากหลังม่านนี้อาจจะสร้างบาดแผลที่ลึกยิ่งกว่าการสูญเสียเงินทองเพราะมันอาจหมายถึงการถูกทรยศจากคนใกล้ชิดที่เธอไม่เคยระแวงเลยแม้แต่น้อยลมหายใจของการดาสะดุดกึกเมื่อสายตาจ้องมองข้อความในมือถือที่เจ้าหน้าที่ดนัยเพิ่งถอดรหัสออกมาได้คำว่าต้นหูกระจงหน้าบ้านกิ่งหักทำไมไม่ซ่อมมันเป็นรายละเอียดที่เล็กน้อยเสียจนคนผ่านไปมาไม่มีทางสังเกตเห็นแต่มันคือสิ่งที่เธอเพิ่งบ่นกับเพื่อนบ้านคนหนึ่งไปเมื่อ2 วันก่อนในกลุ่มสนทนาของหมู่บ้านความจริงที่เริ่มปรากฏรอยร้าวครั้งนี้ไม่ใช่คนไกลที่ไหนแต่คือคนที่วนเวียนอยู่รอบตัวเธอคนที่แซงทำเป็นหวังดีและคอยรับฟังความทุกข์ใจของเธอมาโดยตลอดดนัยรีบตรวจสอบพิกัดสัญญาณอินเทอร์เน็ตที่ส่งข้อความขมขู่มาล่าสุดพบว่ามันดังมาจากบ้านที่อยู่ห่างจากบ้านของการดาไปเพียงไม่กี่หลังการดารู้สึกเหมือนโลกทั้งใบกำลังหมุนเคว้งความไว้ใจที่เธอมอบให้กับคนในชุมชนกลับถูกนำมาใช้เป็นอาวุธทิ่มแทงเธอและลูกสาวชื่อของพงษ์เพื่อนบ้านที่ดูสุภาพและมักจะอาสาช่วยดูเรื่องความปลอดภัยในหมู่บ้านผุดขึ้นมาในหัวของเธอเป็นคนแรกพงษ์คือคนที่แนะนำให้เธอหาครูสอนพิเศษออนไลน์และเขายังเป็นคนอาสาช่วยตรวจสอบโปรไฟล์ของครูพี่วินให้เธออีกด้วยในขณะที่ทีมสืบสวนของตำรวจสอบสวนกลางกำลังเตรียมบุกเข้าตรวจค้นบ้านเป้าหมายการดานั่งกำมือแน่นจนเล็บจิกเข้าไปในเนื้อความโกรธแค้นที่ถูกคนใกล้ชิดทรยศมันรุนแรงยิ่งกว่าการเสียเงินทองหลายเท่าตัวเธอถามตัวเองซ้ำๆว่าทำไมคนเราถึงทำกันได้ลงคอเพียงเพื่อเงินไม่กี่พันบาทถึงกับต้องทำลายความหวังของแม่และสร้างความหวาดกลัวให้เด็กตัวเล็กๆอย่างน้องพลอยดนัยเดินเข้ามาแตะบ่าเธอเบาๆเป็นเชิงปลอบใจพร้อมกับบอกว่ามิจฉาชีพยุคใหม่ไม่ได้มาในรูปแบบโจรใส่หมวกไหมพรมเสมอไปแต่มันมักจะมาในคราบของคนรู้จักที่เรารู้จักดีที่สุดเสียงไซเรนรถตำรวจที่ดังแว่วมาแต่ไกลทำให้การดารู้ว่าเวลาแห่งการเผชิญหน้ามาถึงแล้วดนัยนำทีมเข้าปิดล้อมบ้านเป้าหมายการดายืนมองอยู่ห่างๆด้วยหัวใจที่เต้นรัวอย่างไม่เป็นจังหวะ
เธอเห็นชายคนหนึ่งถูกคุมตัวออกมาจากบ้านหลังนั้น แสงไฟจากรถสายตรวจสาดส่องไปที่ใบหน้าของเขา และเมื่อชายคนนั้นเงยหน้าขึ้น สายตาของเขาก็ปะทะกับการดาพอดี ใบหน้าที่เคยยิ้มแย้มและดูมีน้ำใจ บัดนี้กลับกลายเป็นความว่างเปล่าและเย็นชา และสิ่งที่เขาถืออยู่ในมือขณะถูกรวบตัว คือโทรศัพท์มือถือที่กำลังเปิดหน้าแอปพลิเคชันที่มีรูปโปรไฟล์ของครูสอนพิเศษนับ10 คน แต่ทว่าก่อนที่ดนัยจะปิดคดีได้สนิท เขากลับพบข้อมูลสำคัญบางอย่างในคอมพิวเตอร์ของพงษ์ข้อมูลที่บอกว่าพงษ์ไม่ใช่หัวหน้าขบวนการ แต่เป็นเพียงปลายแถวที่รับหน้าที่หาเหยื่อในพื้นที่ และตัวการใหญ่ที่แท้จริงกำลังเริ่มแผนการใหม่ที่ใหญ่กว่าเดิมในโรงเรียนของน้องพลอยในเช้าวันพรุ่งนี้ รุ่งสางของวันใหม่ บรรยากาศที่โรงเรียนดูเหมือนจะปกติเหมือนเช่นทุกวัน แต่สำหรับการดา มันคือเช้าที่เต็มไปด้วยความระแวดระวัง เธอจูงมือน้องพลอยเดินเข้าประตูโรงเรียนด้วยความรู้สึกที่เปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง บทสรุปของพงษ์และพรรคพวก คือการถูกดำเนินคดีในข้อหาฉ้อโกงประชาชน และข่มขู่คุกคาม เงินทองที่สูญเสียไปอาจจะได้คืนมาเพียงบางส่วน แต่นั่นไม่สำคัญเท่ากับบทเรียนราคาแพงที่เธอได้รับ นี่คือกระจกสะท้อนกรรมที่ชัดเจนที่สุดสำหรับพงษ์ความโลภที่หวังจะรวยทางลัดจากการทำลายความฝันของเด็กทำให้เขาต้องสูญเสียทั้งอิสรภาพและชื่อเสียงที่เคยสร้างมาจนหมดสิ้น การดานึกถึงคำเตือนของตำรวจสอบสวนกลางที่ช่วยให้เธอรอดพ้นจากวิกฤตครั้งนี้มาได้ ทางรอดที่ดีที่สุดในยุคที่มิจฉาชีพแฝงตัวมาในทุกรูปแบบ คือการไม่ปล่อยให้ความรักและความกังวลมาบังตาจนลืมหลักความจริง เธอจำได้แม่นยำถึง 4 แนวทางปฏิบัติที่เจ้าหน้าที่ย้ำนักย้ำหนา 1. คือการตรวจสอบชื่อบัญชีผู้รับโอน ให้ตรงกับชื่อผู้สอนจริงๆ อย่าหลงเชื่อบัญชีม้าที่อ้างว่าเป็นฝ่ายบัญชีหรือทะเบียน 2. คือการเช็ครีวิวจากหลายแหล่ง ไม่ใช่แค่ในเพจที่พวกมันสร้างขึ้นเอง 3. คืออย่าโอนเงินก้อนใหญ่ในครั้งเดียว ควรแบ่งชำระเป็นรายครั้งเพื่อลดความเสี่ยง และ 4. คือต้องมีสติทุกครั้งที่ถูกเร่งรัดด้วยคำว่าที่นั่งสุดท้าย ในที่สุดตัวการใหญ่ที่แฝงตัวมาในรูปของสถาบันกวดวิชาปลอมที่พงษ์ติดต่อด้วย ก็ถูกรวบตัวได้ที่สนามบินขณะกำลังเตรียมหลบหนีออกนอกประเทศ ขบวนการนี้ล่มสลายลงเพราะเหยื่ออย่างการดาไม่ยอมเงียบและเลือกที่จะใช้ความจริงเป็นเกราะป้องกัน การดามองดูน้องพลอยที่เดินเข้าห้องเรียนไปด้วยรอยยิ้ม เธอรู้แล้วว่าการเป็นพ่อแม่ที่ดีไม่ใช่แค่หาที่เรียนพิเศษที่ดีที่สุดให้ลูก แต่คือการเป็นเกราะคุ้มกันที่แข็งแกร่งที่สุดให้กับลูกในโลกที่ความจริงถูกซ่อนไว้หลังม่านสีเทา มิจฉาชีพอาจจะเปลี่ยนรูปแบบไปเรื่อยๆ วันนี้มาในคราบครู วันหน้าอาจมาในรูปแบบอื่น แต่ถ้าเรามีความรู้และเท่าทันกลโกง เราจะไม่มีวันตกเป็นเหยื่อ ความปรารถนาดีของผู้ปกครองควรเป็นพลังที่สร้างสรรค์ ไม่ใช่ช่องว่างให้คนชั่วเข้ามาฉวยโอกาส ขอให้เรื่องราวของการดาเป็นอุทาหรณ์ให้ทุกครอบครัวได้ตระหนักและระมัดระวัง เพราะในโลกใบนี้อะไรที่ดูดีเกินจริงมักจะมีความจริงที่ขมขื่นซ่อนอยู่เสมอสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับฟังรายการของเราอย่าลืมดูแลตัวเองและคนที่คุณรักให้ปลอดภัยจากเงาที่มองไม่เห็นแล้วพบกันใหม่ในตอนต่อไปเพราะความจริงมักถูกซ่อนไว้หลังม่านกับรายการหลังม่านสีเทาสวัสดีครับ